สวัสดีค่ะวันนี้ให้ทายมีนามาทำอะไรทำโยเกิร์ตเค้กนะคะไร้แป้งกับหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะทำได้ง่ายๆเลยสูตรเนี้ยมีนาเคยไลฟ์ให้ดูแล้วนะคะเมื่อวันเสาร์ที่12นะคะเดือน11นี่เองว่าทำยังไงทำง่ายๆเลยค่ะใครอยากรู้ใครอยากดูนะคะไปเริ่มทำกันเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยไปทำกันค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเค้กโยเกิร์ตหน้าไหม้นะคะที่ไร้แป้งก่อนอื่นนะคะเราจะเตรียมไอ้นี่ก่อนเตรียมพิมพ์อะไรก็ได้วันนี้มีนาจะอบกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะพิมพ์อะไรก็ได้ที่สามารถใส่ไปกับหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะจ๊ะตัวนี้นะอ่ะเราเริ่มกันเลยนะคะใช้โยเกิร์ตค่ะใครจะใช้โยเกิร์ตดัชชี่ก็ได้นะคะดัชชี่ที่มันเป็นแก้วอ่ะแก้วครึ่งใส่ไปแก้วครึ่งนะซึ่งไอ้แก้วนั้นอะกับแก้วตวงมีนาเนี่ยมันไม่เท่ากันแต่ไม่เป็นไรค่ะอันนั้นน่ะใส่ไปแก้วครึ่งเพราะมันเป็นน้ำแต่ว่าถ้าเป็นโยเกิร์ตธรรมดาเนี่ยค่ะใส่ไป1 ถ้วยตวงแบบนี้ของมีนามันเป็นก้อนเลยไงคนค่ะคนนิดนึงน้ำตาลทรายใครใช้สารเพิ่มความหวานก็ได้ค่ะชอบหวานมากใส่มากชอบหวานน้อยใส่น้อยน้ำตาลทรายนะคะ3 ช้อนโต๊ะมีนาใส่แค่นี้ไข่ไก่1 ฟองคนทุกอย่างเข้ากันใช้เป็นโยเกิร์ตรสที่เราชอบก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะวานิลาค่ะวานิลาผงหรือวานิลาน้ำก็ได้ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราจะใส่แป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดสีขาวนี่แหละค่ะลงไป1 ช้อนโต๊ะพูนๆคนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วแค่นี้ละค่ะนี่นาทำแค่นี้เดี๋ยวทานคู่กับกาแฟดำง่ายไหมง่ายใส่พิมพ์ค่ะเทลงไปเลยอบด้วยเตาอบก็ได้นะคะอบด้วยแอร์ไฟเออร์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนี่ทำเป็นพิมพ์เล็กๆก็พอกินคนเดียวเดี๋ยวขอเอาไปอบนะคะที่ไฟ160 องศานะแต่ว่าเราจะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันคุณมีนาจะเร็วไปไหน ไฟ160 องศาก่อนนะคะประมาณ30 นาทีเดี๋ยวไว้ดูเอาก็ได้ค่ะดึงออกมาดูได้เลยนะคะถ้าหน้าเขาเริ่มไหม้แล้วนะเราก็พอเรียบร้อยยังไงคะหน้าไหม้สวยออกมาสวยเชียเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะทิ้งให้เขาเย็นคายเนี่ยแต่เขาจะยุบตัวลงนะเสร็จแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะประมาณ2 ชั่วโมงเดี๋ยวมีนาจะแตะให้ดูนะคะเห็นไหมคะหน้าเขาจะตึงๆแบบนี้ข้างในก็จะแบบหยุ่ยๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นพอดีละค่ะได้ทานพอดีคว่ำออกมาอย่างนี้เลยค่ะเป็นยังไงน่ารักมีนาเอาไม้แค่นี้นะกำลังดีนี่ค่ะเนื้อเป็นแบบนี้นะคะ
เขาจะมีความมันนิดๆค่ะ ความหอมอ่อนๆของโยเกิร์ตนะ เลือกรสโยเกิร์ตได้นะคะ ที่เราชอบเลยมีนาบอกเลยใช้รสอะไรก็ได้เอามาทำเสร็จแล้วก็มีความหวานอ่อนๆนิดเดียวอะค่ะ อร่อยมากเรื่องนี้ทำตั้งนานละนี่ค่ะ เนื้อเป็นแบบนี้เลย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีขนมน้ำชาขนมแบบกาแฟรัวๆมาค่ะ แต่เป็นสูตรเล็กๆเนาะเอาไว้ทานต่อ1 มื้อต่อ2 มื้อเท่านั้นเองจ้ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะไม่